ร้องเพลงร้องเพลงแล้วก็ปลาเปล่าเอาปลาเปล่าเอาปลาเปล่าเอาปลาเปล่าตำยาไปตาทุกปลาได้กว่าเดือนละ3 เดือนมาละวันประเทศไทยโดนเรือนะประเทศไทยแต่ประชาไทยว่าไทยรบกวนดูลงลงทรงว่าจะตะลวนด้วยทะลวงมาแต่ก็มาเย่ชายและรักสงบบ้านเขาบอกแต่มาเอกาหนักเรือไม่ทดแทนตลาดเรือชมน้ำไปจ้าเฮ้แต่ความเราเองไม่ใช่พยากับเอาบอกสบายแล้วก็ต้องทำมือสบาย